ไปดีพี่น้องมากินตำกันตำถาดใหญ่โอ้ยไปสะอ่อนนี่เนาะห้านบรรณภาได้พี่น้องเด้อจะกินอย่างที่ป้าแซลมอนตอนยั่วๆเลยพี่น้องจัดคัดแซลมอนต้องจัดสินี่แซ่บปากเขาเอิ้นว่าลำบากด่าคือเก่าเนาะสเต็ปซูมมาเซียวซูมมาแซ่บปากลำบากกูด่า30 ลูกเขาเจ็บแซ่บปากลำบากด่าฟุกตามคำจุกๆเลยพี่น้องเอาพริกกันสิมันเจ็บครับเอา